ค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องของโตโยต้ากันบ้างนะคะนักวิเคราะห์ค่ะมองว่าการเลือกจ้างพนักงานแบบเหมาช่วงของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยค่ะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ายอดขายรถยนต์ในประเทศแล้วก็ส่งออกยังไม่สดใสนะคะรวมถึงหุ้นในกลุ่มรถยนต์ก็ยังไม่ถึงเวลาฟื้นตัวค่ะบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนาสินระบุว่าประเด็นการเลือกจ้างพนักงานแบบเหมาช่วงของโตโยต้าถือเป็นผลลบต่อกลุ่มยานยนต์แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่เหนือความคาดหมายเพราะว่าก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มองกันว่ากลุ่มยานยนต์ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแต่ว่าสัญญาณจากการเลิกจ้างพนักงานเหมาช่วงครั้งนี้และยังมีโอกาสเลิกจ้างพนักงานเหมาช่วงได้อีกก็น่าจะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเอาลุกกลุ่มยานยนต์ทั้งด้านยอดผลิตรถยนต์ยอดขายในประเทศและยอดส่งออกในระยะสั้นระยะกลางต่อจากนี้เชื่อว่าจะยังไม่ดีค่ะทั้งนี้คาดว่าประเด็นการเลิกจ้างพนักงานแบบเหมาช่วงของโตโยต้าน่าจะยังมีอีกครั้งในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะเพราะว่าจากการประเมินพบว่าพนักงานกลุ่มแรกที่ถูกเลิกจ้างเป็นรายการผลิตในส่วนของ Passenger Car ในขณะที่พนักงานในกลุ่ม Pickup Truck มีโอกาสสูงที่จะถูกเลิกจ้างเช่นกันเพราะว่ายอดผลิตและยอดขาย Pickup Truck ของ Toyota Hilux Revo ยังต่ำกว่าคาดมากสำหรับหุ้นกลุ่มยานยนต์นั้นนะคะโนมิระมองว่ายังไม่เห็นสัญญาณ Turn Around ทั้งในระยะสั้นและระยะกลางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยผู้ผลิตรถยนต์โตโยต้าประกาศเปิดโครงการให้ลูกจ้างเหมาค่าแรงกว่า 40% ของลูกจ้างทั้งหมดราว 750,000 คนหรือว่าราว 800 ถึง 1,000 คนสมัครใจลาออกตั้งแต่ 4 ถึง 13 กรกฎาคมนี้ค่ะล่าสุดมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วนะคะราว 800 คนโดยทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ค่ะชี้แจงกับลูกจ้างนะคะว่าหากภายใน1 ปีข้างหน้าการปรับระบบลงตัวและผลประกอบการดีขึ้นจะรับลูกจ้างเหล่านี้ทั้งหมดกลับเข้ามาทำงานในอัตราค่าจ้างเดิมและสวัสดิการเดิมค่ะด้านนางเพียงใจแก้วสุวรรณนายกกิตติมศักดิ์อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยกล่าวว่าการปลดพนักงานของโตโยต้าไม่ได้สะท้อนภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดหลายปีที่ผ่านมาหลังจากหมดโครงการรถยนต์คันแรกที่ความต้องการพุ่งไปถึง 2,400,000 คันยอดผลิตรถยนต์ก็ลดลงต่อเนื่องค่ะประกอบกับ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะถดถอยจนในปี 2558 ยอดขายรถยนต์ลดลงเหลือ 1.91 ล้านคันปีนี้จึงจำเป็นต้องลดคนงานที่เกินความต้องการหลังจากนี้อาจจะมีค่ายรถยนต์อื่นๆทยอยปลดคนงานอีกแต่ว่าก็มีจำนวนไม่มากเพราะการปลดคนงานต้องมีเหตุมีผลแล้วก็ต้องได้รับความยินยอมมาดูที่